มีความลับจะบอก ความลับอะไรอ่ะ ฉันแต่งงานแล้ว ฮะ ตามกฎหมายมีทะเบียนสมรสแล้ว ตั้งแต่เมื่อไหร่ 2 วันนี้เอง ฉันเก็บไว้ไม่อยู่แล้วสุดท้ายฉันก็พูดออกมา ฉันไม่ได้บอกใครแล้วก็ทำเหมือนว่าแอบมีความรัก ทำไมไม่รีบบอกล่ะ ฉันจะเลี้ยงมื้อใหญ่ มื้อเที่ยงนี้เป็นไง คิดถึงแต่เรื่องกิน ทำงานเหนื่อย การกินเท่านั้นที่ช่วยได้ รู้สึกยังไงบ้างอะ รู้สึกยังไงเหรอ มีเจ้าของ มันเป็นความสบายใจที่เรื่องมันจบลงแล้วนะ ความรู้สึกของครอบครัว ความรู้สึกของครอบครัว อืมเฮ้ย มองอะไรเล่า มองผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง งั้นเธอคิดว่ามีอะไรเปลี่ยนไปล่ะ ตอนเนี้ยยังหาไม่เจอ ยังดูเด็กและยังสวยเหมือนเดิม ผู้กองลูกโทรหาคนรักอยู่ ใช่ครับ เหอ ใช้เวลาว่างตอนกินข้าว ฝากทักทายคนรักของคุณด้วยนะ ได้ครับ ขอโทษนะคะสายของสามีขอไปรับก่อนค่ะ ฝากดูทีนะ ไม่คิดว่าคุณก็กลัวสามีด้วย เดี๋ยวค่อยโทรกลับไปสิ จริงด้วย ผู้ชายน่ะต้องให้เขาร้อนใจหน่อยสิ สถานการณ์ของเขาทำให้เขาทนลำบากค่ะ ทานไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ สามีทำงานไม่ธรรมดาสิ เว นะ ลาโทรศัพท์ยังไม่มีเลย ได้ยินมาว่าบริษัทพ่อเขาเข้าตลาดหลักทรัพย์ งั้นน่าจะเป็นครอบครัวมีฐานะ เดาผิด สินะ แล้ว สามีของเขาเป็นหน่วยสวาทกู้ระเบิดน่ะที่ออกไปทำภารกิจในครั้งนี้ไม่มีสัญญาณ ทุกครั้งที่โทรศัพท์จะต้องขับรถออกไปอย่างน้อย 5 กิโลเมตรเพื่อหาสัญญาณ ว่ากันว่ามันจะโทรบนเขา พอเมฆผ่านมาสัญญาณก็ถูกกั้นและโทรสักครั้งไม่ง่ายเลยค่ะ โทรในที่ทำงานไม่ได้เหรอ งานหน่วยสวาทมักจะอยู่หน้าด่านและอันตราย เป็นที่เรานึกภาพไม่ออก วันนี้ขึ้นเขาแล้วเหรอ หรือว่าอยู่ที่หน่วยล่ะ วันนี้อากาศไม่เลว อยู่บนเขาแล้ว อ๋อ แล้วทางนั้นร้อนไหม 2 วันนี้เริ่มร้อนแล้ว ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงฉันไหม คิดถึงสิ แต่ไม่รู้จะทำยังไง เราจะได้เจอกันอีกครั้งอาจจะต้องถึงหน้าร้อนใหญ่เลย ประมาณนั้น 2 วันนี้ที่เขตเมืองใหม่มีเหตุฉุกเฉิน เวลาของภารกิจเดิม อาจจะต้องเลื่อนออกไปอีก ต้องนานแค่ไหนเหรอ ฮัลโหล ภูเขาอะไรเนี่ย สัญญาณแย่จริง ๆ เลย
เหลือวันหยุดกี่วันเหรอ ทั้งหมด อยากไปเที่ยวไหม ไปไหน กงไห่ ไปหาคนของเธอเหรอ ไม่อยากเจอผู้กองฉินเหรอ ฉันทำไมต้องอยากเจอเขาด้วยอ่ะ วันทั้งวันของเธอเอาแต่ช่วยเขาดูแลลูกขนาดนี้เจอกันจะต้องมีเรื่องคุยกันแน่ เธอมองฉันดีเกินไปแล้ว ฉันเย็นชากับคนแปลกหน้ามาตลอด พวกเธอน่าจะไม่ใช่คนแปลกหน้ากันแล้วนะโทรหากันทุกอาทิตย์ ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไง ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ ที่คุยกันก็มีแต่เรื่องการ โถ เรียน เอ้ยได้สิ เธอน่ะไม่เคยแต่งงาน แต่ตอนนี้ชำนาญการเลี้ยงเด็กแล้วนะ ตกลงจะไปไหม ฉันลังเลแป๊บหนึ่ง 1 2 3 ไป โอเคยัง นี่ต้องแบบนี้สิ พอได้แล้วนะ ฉันน่ะเป็นห่วงเธอนะ ฉันต้องไปดูแลเธอ โอ้ขอบใจจ้าขอบใจ